ครับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอ Aquarium Lamp นะครับโดยกลุ่มโปรโตถ้วยนะครับโดยในส่วนแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Marketing ครับทางฝ่ายมาร์เก็ตติ้งนะครับได้ทำการรีเสิร์ชข้อมูลหลายๆแบรนด์มาแล้วซึ่งผมได้เอา2ตัวอย่าง2แบรนด์นี้มาเป็นตัวอย่างครับ1 Aquatic Marine ก็จะมีตัวของสามารถข้อเด่นของมันก็คือใช้ตัวของน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มได้แล้วก็ติดตั้ง Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าบลูทูธซึ่งจะสามารถใช้เป็นกับในตัวของโทรศัพท์ได้ เพื่อปรับค่าไฟปรับค่าความสว่างของไฟและปรับทั้งเวลาและติดตั้งค่าเวลาประมาณนี้ครับแต่ราคาเนี่ยจะสูงอยู่ที่30,000ต่อมาในตัวของ LED ครับตัวของ GX A600 ครับก็ใช้น้ำเค็มกับน้ำจืดได้เหมือนกันโดยที่ว่าตัวของมันนะครับจะมีแค่3โหมดเท่านั้นเองปรับแสงไม่ได้ปรับแสงความเข้มของแสงได้แต่ว่าไม่สามารถปรับโหมดอื่นๆได้เลยมีแค่3โหมดเท่านั้น Wi-Fi บลูทูธเชื่อมต่อก็ไม่มีแอปพลิเคชันตัวของมือถือก็ไม่มีครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือติดตั้งง่ายการใช้งานแล้วก็ราคาถูกอยู่ที่300 บาทผมก็เลยนำจุดเด่นของทั้ง2อย่างนี้แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์อื่นๆที่หามาทำการคิดคอนเซปต์ของกลุ่มของผมว่าข้อ1ครับราคาจะต้องไม่สูงจนเกินไป2ครับแอปพลิเคชันใช้ง่าย3ดีไซน์ครับดีไซน์เนี่ยผมจะให้มันเป็นแบบสีให้มันแบบเข้มแข็งให้มันแบบเข้มๆประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งความแข็งแรงต้องมีด้วยต้องทนทานแข็งแรงโดยขนาดครับจะให้ไม่เกินขนาด20เซนติเมตรคูณ20เซนติเมตร นะครับผม Product Design นะครับก็โจทย์ที่ได้รับจาก Marketing เนี่ยก็คือต้องการดีไซน์ที่มีความดูแล้วเรียบร้อยนะครับดูทันสมัยแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับโดยขนาดเนี่ยต้องน้อยกว่า20เซนติเมตรคูณ20เซนติเมตรนะครับผมก็เลยเอาแบบเป็นส่วนของสี่เหลี่ยมนะครับที่มีขนาด16เซนคูณ16เซนคูณ8เซนนะครับโดยใช้สีเนี่ยเป็นสีของอ่า Navy Dark Blue นะครับแล้วก็ที่ออกแบบทรงนี้ก็เพราะว่ามันดูเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็พอมันเรียบร้อยเนี่ยมันก็ดูไม่เยอะเกินไปแล้วก็ดูทันสมัยนะครับแล้วก็ทรงนี้ก็คือมีความแข็งแรงด้วยเพราะว่าพลาสติกเนี่ยหนา3 มิลนะครับส่วนด้านขวานี่เป็นส่วนของขาตั้งนะครับตัวปุ่มเนี่ยของแบรนด์อื่นเนี่ยมันดูบอบบางเกินไปนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราใช้เป็นส่วนของ mechanical switch เนี่ยที่ใช้กับคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะทนการกดได้หลายครั้งนะครับอันนี้เป็นผมเอาไปจำลองในโปรแกรม Render นะครับจำลองว่าไฟของเราเนี่ยถ้าประกอบกับขาตั้งแล้วก็ประกอบกับตู้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวต้นแบบของ UI design นะครับมีหน้าที่เป็น LED Driver นะครับ โดยที่พาร์ตของ LED Driver เนี่ยผมได้รับโจทย์มาว่าให้ใช้ LED 12หลอดนะครับ ผมก็เลยดีไซน์ให้ว่าใช้6หลอดอนุกรมแล้วก็6หลอดอนุกรมแล้วก็6หลอด2ชุดเนี่ยขนานกันครับ ซึ่งจะได้แรงดันทั้งหมด21.6นะครับซึ่งมาจาก3.6โวลต์คูณ6ก็คือได้21.6นะครับแล้วก็ขนานกันก็คือ500มิลลิแอมป์คูณ2ก็ได้1แอมป์ต่อ1สีนะครับเบอร์ IC เป็น AL8843Q นะครับซึ่ง B input เนี่ย24โวลต์ที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับซึ่งแปลว่ามันใช้ได้นะครับแล้วก็1แอมป์ต่อ1สีนะครับก็คือต่ำกว่า3แอมป์นะครับแปลว่าใช้ได้ แล้วเราใช้ตัวคอนโทรลเลอร์เป็นของ SP32 นะครับซึ่งเราจะดิมตัวของ SP32 เนี่ยดิมได้ตั้งแต่0ถึง3.3นะครับซึ่งค่า C เราก็ใช้อืตาม Data Sheet นะครับค่า L ก็เหมือนกันนะครับความถี่ก็เหมือนกันนะครับใช้เป็นค่าตาม Data Sheet ส่วนค่า R เนี่ยครับเราต้องคำนวณจากสูตรใน Data Sheet นะครับก็คือ I_out เท่ากับ0.1ส่วน R_set นะครับซึ่ง R_set เนี่ยเท่ากับ0.1ส่วน1นะครับ1เนี่ยมาจาก500มิลลิแอมป์คูณ2นะครับ ครับผมก็ได้รับหน้าที่เป็น PCB Designer นะครับในส่วนของผมนะครับหลังจากที่ได้รับค่ากระแสและก็แรงดันมาจากทางด้าน LED Driver แล้วนะครับผมก็จะนำมาคำนวณนะครับว่าจะต้องออกแบบลายทองแดงนะครับแล้วก็ระยะห่างของลายทองแดงเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อที่จะทำให้มันได้มาตรฐานของ IPC 2221นะครับ โดยการคำนวณเนี่ยผมจะใช้เว็บแอปของ DigiKey Electronics นะครับในการคำนวณนี่ก็คือหน้าตาของมันนะครับเราก็ใส่ข้อมูลของเราเข้าไปนะครับมันก็จะทำการคำนวณออกมาว่าเอ่อ
ลายทองแดงของเราควรมีขนาดเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมจะแบ่งพาร์ทที่ได้วงจรจาก LED driver มาเป็น2วงจรหลักๆนะครับ ก็คือวงจรของเอ่อคอนโทรลบอร์ดนะครับ ซึ่งคอนโทรลบอร์ดเนี่ยจะประกอบไปด้วยไดเวอร์นะครับกับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ผมก็จะกรุ๊ปวงจรให้เป็น6 channel นะครับกรุ๊ปวงจรของคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็เทอร์มินอลแยกกัน หลังจากนั้นก็เอาไปออกแบบลายปริ้นนะครับ โดยลายปริ้นนะครับจะต้องได้มาตรฐานตามที่คำนวณไว้นะครับ ก็แผ่นแรกนี้จะเป็น2เลเยอร์ครับ อันนี้ก็คือ TD ของตัวแผ่นคอนโทรลนะครับ ทางนี่คือด้านบนนี่คือด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ก็คือ LED บอร์ดนะครับ เป็นแผ่นที่2นะครับ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ แผ่นที่2นะครับ เราก็จะมาดีไซน์โดยกรุ๊ปวงจรเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น LED ต่ออนุกรมกัน3หลอด แล้วก็เทอร์มินอลนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็จะเอามาทำเป็น PCB โดยทางเดินเนี่ยครับ ก็จะเอาค่าที่คำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้มาออกแบบนะครับ ให้ได้ขนาดลายทองแดงระยะห่างต่างๆนะครับ แต่แผ่นนี้มีความพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าไอตัวข้างหลังของหลอดเนี่ยจะมีเวียนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ทะลุไปถึงแผ่นหลังนะครับ เพื่อที่จะเอาแผ่นด้านหลังต่อกับกาวระบายความร้อนนะครับ ต่อเข้ากับฮีทซิงค์เพื่อให้ความร้อนมันสามารถทรานสเฟอร์ไปหาฮีทซิงค์ได้ครับ นี่คือแผ่น3 มิตินะครับ แล้วก็บริษัทที่เราจะสั่งทำ PCB นะครับ ก็คือ JLC PCB เพราะว่าบริษัทนี้ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน IPC ทั้งหมดเลยนะครับ กดอันละ ครับสวัสดีครับผม Embedded Programmer นะครับแล้วก็ Production Engineer นะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้โปรแกรมแล้วก็ใช้กับตัวเครื่องนะครับผมโดยในที่นี้เนี่ยตัวเครื่องของเราเนี่ยถ้าเมื่อทำการเปิดเครื่องเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือไฟเนี่ยจะทำงานในโหมดที่default นะครับผมโดยจะมีแสงไฟที่ใกล้กับช่วงเวลาที่เราได้เซตไว้ที่สุดนะครับนี่จะเป็นหน้าตาแอปนะครับที่ใช้กับตัวเครื่องนะครับก็ขั้นตอนแรกก็หน้าตาแอปตอนแรกก็จะเป็นหน้านี้นะครับแล้วก็กดแท็บนี้นะครับก็จะขึ้นว่าให้เปิด GPS และบลูทูธนะครับผมแล้วก็ทำการเปิดบลูทูธเรียบร้อยนะครับก็เป็นหน้าโอเคกดโอเคจากนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าให้กดสแกนนะครับผมเราก็ทำการกดสแกนครับพอกดสแกนนะครับแล้วก็เลื่อนหาตัวdevice ของเรานะโดยที่นี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการกด connect ครับก็รอสักครู่นะครับก็จะขึ้นปุ่ม X สีเขียวครับแล้วก็กดปุ่ม Next ครับจากนั้นก็จะเป็นหน้านี้ครับหน้านี้จะทำการแสดงว่าไฟของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในระดับไฟที่แต่ละสีเนี่ยเป็นสีเท่าไหร่นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยสีน้ำเงินอยู่ที่ 76% นะครับแล้วก็จะมีปุ่มตัวบลูทูธเนี่ยที่บอกว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับเป็นสีน้ำเงินครับทีนี้เราจะไปหน้า setting ได้เนี่ยก็กดที่แว่นขยายนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว set default ของเรานะครับก็จะมีค่าดังนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว set default ของเราเนี่ยจะมีช่วงตี 3 ถึง 1 ทุ่มนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยคือ 5 ทุ่ม 15 นะครับดังนั้นค่าที่ใกล้ที่สุดก็เลยเป็นทุ่ม 1นะครับก็เห็นว่ามีระดับ 76% ตามที่เราได้เซตไว้นะครับโดยในหน้านี้เนี่ยสามารถเซตระดับไฟได้นะครับเลื่อนเซตระดับไฟได้ปกติเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวระดับไฟที่เราได้เซตไว้ให้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวแรกจะเป็น daylight นะครับผมตัวที่2จะเป็น moonlight ตัวที่3จะเป็น sunset และตัวที่4ก็จะเป็น sunlight นะครับผมเราสามารถกดถูกแล้วก็กดย้อนกลับได้นะครับโดยนอกจากนี้นะครับผมเราสามารถลบนะครับผมเพื่อที่จะกำหนดค่าเองนะครับผมก็กดที่นาฬิกาเลยนะครับเพื่อกำหนดค่าเวลาครับนี่นะครับก็สามารถกำหนดค่าเวลาได้นะครับโดยการพิมพ์ค่าเวลาเข้าไปนะครับแล้วก็กดปุ่ม add ครับค่าเวลาก็จะขึ้นมาแล้วก็ไปหน้าปรับได้เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับนอกจากนี้นะครับจะมี preset ในโหมดน้ำจืดที่เราได้เพิ่มเข้าเป็นฟังก์ชันพิเศษของเรานะครับก็คือให้ทำการกดปุ่มรูปหยดน้ำตรงนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนะครับคือน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับก็จะไปที่น้ำจืดนะครับโทรศัพท์ตัวแอปเนี่ยก็จะทำการโหลด preset ของ default น้ำเค็มน้ำจืดมาไว้นะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาตี 4:45 ถึง 2 ทุ่มนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำการกดเซ็นเนี่ยค่าก็จะส่งไปที่ตัวเครื่องของเรานะครับผมก็จะเห็นได้ว่าระดับไฟที่เซ็นไว้เนี่ยก็จะเป็นสีแดง10สีขาว10แล้วก็สีเหลือง10นะครับผมครับก็แอปก็จะมีการทำงานประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายกวินภพศรีเสมครับทำหน้าที่เป็น Project Manager ครับ สิ่งที่ได้จากงานนี้นะครับก็คือการจัดการบริหารงานคนนะครับ ให้คนไปทำงานในส่วนที่ตัวเองถนัดและมีความสามารถครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการปัญหาเฉพาะหน้าครับว่าควรจะแก้ไขยังไง การให้คำแนะนำเพื่อนๆครับ ก็สวัสดีครับ ผมนายวิทูลพุ่มสวัยทำหน้าที่ในตัวของ Marketing Research ซึ่งผมได้ศึกษานอกจากตัวของ Engineering เช่น การศึกษาประเด็นอื่นๆตัวของโครงไฟทั้งจุดเด่นและจุดด้อยเพื่อมาปรับใช้ในตัวของกลุ่มของเราครับ และได้ทำศึกษาในการในของการทำบัญชีด้วยครับผม สวัสดีครับผมนายวพัฒน์สินทรัพย์ครับรับหน้าที่เป็นProduct Design ครับสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำโปรเจกต์นี้ก็คือได้เรียนรู้ได้คุยกับหลายๆหน้าที่นะครับเช่นตัวของ Product Engineer หรือส่วนของ Mobile App Developer นะครับเพื่อที่จะอย่าง Product Engineer เนี่ยก็คุยเกี่ยวกับทางด้าน Engineer นะครับว่าเราจะทำกล่องขึ้นมาเนี่ยทำยังไงให้แข็งแรงแล้วก็จะยึดยังไงให้มันอยู่นะครับแล้วก็ได้ฝึกใช้โปรแกรมในการออกแบบ 3D นะครับเช่น Feature Vision นะครับ Vision 360แล้วก็โปรแกรม Blender ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายพนัสพรทรงศิวรกุลครับ รับหน้าที่Mobile Application นะครับ ก็ในส่วนที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็คือได้สื่อสารและทำงานร่วมกันกับหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็เราก็จะได้ติดต่อกันส่วนใหญ่ที่ผมติดต่อก็คือจะเป็นในทางด้าน Embed นะครับ ก็จะคุยเรื่องว่าจะทำงานกันยังไงนะครับ หรือสื่อสารกันยังไงนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยครับในการอย่างเช่นการเขียนแอปก็จะมีวิธีการเขียนของมันนะครับที่แตกต่างจากที่เราได้เรียนรู้มานะครับ ครับผมนายเวลาบุภาเทพนะครับรับหน้าที่เป็น Embedded Programmer นะครับผมสิ่งที่ได้รับจากการทำโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับก็คืออย่างแรกคือเนื่องจากโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ระดับที่มีความยุ่งยากและซับซ้อนของโค้ดค่อนข้างสูงนะครับผมและต้องมีเรื่องที่ต้องศึกษาใหม่ๆนะครับเช่นเรื่องตัว BLE ที่ต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างมีประสบการณ์น้อยนะครับผมจึงทำให้อาจจะมีความท้าทายนะครับผมที่ต้องค้นคว้าใหม่ๆนะครับผมเนี่ยต่อมาเนี่ยก็จะต้องฝึกความรอบคอบมากขึ้นนะเพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยจะมีความยุ่งยากมากขึ้นก็ต้องเขียนให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาในการแก้ไขปัญหาอะไรนี้ครับผม ครับผมนายภูมิพัฒน์นกแก้วนะครับทำหน้าที่เป็น PCB Designer นะครับก็สิ่งที่ได้จากงานนี้นะครับหลักๆเลยก็คือประสบการณ์นะครับเพราะว่าผมไม่เคยได้ออกแบบPCB นะครับที่เป็นเลเยอร์มากกว่า1เลเยอร์เลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้รู้ว่ามันมีการคำนวณในหลายๆแบบนะครับที่จะต้องคำนึงนะครับก่อนที่จะออกแบบ PCB นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับคือเรื่องของความรอบคอบนะครับความละเอียดในทุกๆจุดนะครับการช่างสังเกตนะครับว่าจุดไหนมีปัญหานะครับ สวัสดีครับผมลุงขิดวัฒนาพรมีหน้าที่เป็น LED Driver นะครับ สิ่งที่ผมได้จากตัวงานบนไทยนี้ก็คือได้อ่าน Data Sheet เบอร์สีหลายๆตัว และได้ลงลึกในตัวของ Data Sheet ในเบอร์ซีที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ได้ช่วยเพื่อนออกแบบตัว PCB ตามหลักของ Data Sheet ที่เขาเขียนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายสุภัทรนนท์แก้ว ผมรับหน้าที่เป็น Product Engineer ของกลุ่มปุตทวยนะครับ ก็สิ่งที่ผมได้จากการทำงานครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสกิลของการทำ 3D Print นะครับผม แล้วก็ความมีสมาธิแล้วก็การทำงานกับคนอื่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใจเย็นหรือว่าการสื่อสารนะครับ ส่วนเรื่องของการทำ 3D Print เนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอย่างเช่นการใส่ฟิลาเมนต์แล้วก็การสั่งกับทางร้านว่าจะต้องให้สเปคแห่กับทางร้านครับผมแล้วก็เรื่องของอย่างหนึงก็เป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือช่างอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจาะเวอร์เนียร์แล้วก็เรื่องของอย่างเช่นเรื่องของการใช้กาวพวกฮีทซิงค์กาวฮีทซิงค์อะไรพวกเนี้ยครับผมได้ฝึกหมดเลยแล้วก็ได้เรียนรู้เครื่องมือช่างอีกมากมายครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมนายจอมพักบำรุงยศครับผมทำหน้าที่ Product Engineer นะครับ ก็สิ่งที่ผมได้จากงานนี้ก็คือการใช้ 3D Print แล้วก็ทั้งการออกแบบแล้วก็การนำไปพิมพ์นะครับ แล้วก็ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการ
ใช้ 3D Print นะครับ ว่ามันเป็นอะไรไปได้บ้าง แล้วก็ต่อไปจะเป็นโฟลว์การทำงานนะครับ ว่าโฟลว์การทำงานเนี่ยคร่าวๆควรจะเป็นประมาณไหน แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นประมาณไหนครับครับผมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ผมนายนรพัฒน์เขียวสุวรรณนะครับ ก็รับหน้าที่เป็นตัวแทนของ Product Engineer นะครับ ก็สำหรับ Product Engineer เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ที่จะทำงานทั้งหมดนะครับ ก็คือนำชิ้นงานของแต่ละหน้าที่เนี่ยมาทำงานแล้วก็ประกอบรวมกันนะครับ แล้วก็จากงานที่ได้เนี่ยก็คือผลที่ได้ก็คือเราเนี่ยจะได้แบบคุยกับหลายๆตำแหน่งหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Product Designer ในการออกแบบแล้วก็นำมาประกอบชิ้นงานทำเป็นชิ้นงานนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็น LED หรือ PCB นะครับในการประกอบรวมเข้ากล่องนะครับก็แล้วก็จะได้เรื่องเกี่ยวกับของการใช้ 3D printer นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Fusion หรือจะเป็นโปรแกรม Flash Print ที่นำไปพิมพ์ต่อในเครื่อง 3D นะครับผม